วัสดีครับผมมังคุดนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นแมคโดนัลด์วันนี้จะเป็นหลอกกับแชงคูดครับว่าแล้วก็ไปดูเจ้านายผมเลยครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับนายฮันวันนี้ผมมาพร้อมกับมังคุดนี่วันนี้ผมจะมารีวิวของเล่นแมคโดนัลด์ตามเคยนะครับ2ตัวเป็นนี่ครับตัวอะไรวะชื่ออะไรนะแสงคูนั่นเองนะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นทาวเวก้าลอนะครับก่อนอื่นก็ต้องมาแกะกันก่อนนี่มังคุดทำอะไรอยู่แกะกันชิประวังมือนะแกะออกมาแล้วนี่ล้อก็แกะเหมือนเดิมมังคุดไปไหนไม่สนใจกันเลยชิบเก็บมีดก่อนเอาออกมาเริ่มต้นกันที่แสงคูดครับอยู่บนเรือนี่หน้าตาเหมือนกับตัวเดิมเลยนะครับเป็นไทยลานเหมือนเดิมเหมือนกับคลิปที่แล้วลองมาไทยลานดูกันนะครับมังคุดดูไหมมังคุดนะใช่ครับนั่นมังคุดเห็นแล้วต่อไปที่ทาวเวก้าล่ออยู่บนเรือสีเหลืองนะครับไทยลานเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับนี่หัวกระดุกกระดิกสั่นไปมาได้นายฮันไม่อยู่ผมโซโล่คนเดียวเลยละกันรอนี่ไปสิรอไปเลยก่อนอื่นต้องลากมันถอยหลังก่อนนะครับถึงจะเดินไปได้เพราะว่าผมไม่มีแรงทำช่วยผมทำได้ไหมเนี่ยแล้วก็ไม่ไปแล้วจะให้เล่นยังไงเนี่ยผมว่าผมดันแบบนี้น่าจะไปแล้วนะผมชักเบื่อแล้วก็พี่รอไม่ไปสักทีงั้นผมไปแล้วนะนี่เป็นของเล่นชุดเก่าและชุดใหม่ตัวนี้พี่รอชุดใหม่ส่วน2ตัวนี้ชุดเก่าพี่แสงคูดหาเลยมางับซะดีนี่พี่รอมาเฮ้น่ารักเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับแสงคูดไปเลยไปสิไปมาก่อนรอคุณด้วยมาทะลุไปเลยทะลุมิติไม่จอดไปไม่ได้ไปสิแสงคูดหลับไปแล้วเหมือนจะมีอะไรมาผมนะฮัลโหลทำไมไปเอียงแบบนั้นล่ะวนไปวนมาไปดูหน่อยสิรอมาอยู่ที่นี่เองแล้วคุดอย่างผมจะพลาดยังไงล่ะไปดูกันไปเลยพี่ล้อเป็นอะไรหยุดอยู่ตรงเนี้ยไปสิไม่ไปเหรอเนี่ยหลับอีกแล้วไปดีกว่าพ่อนายมักถามว่าผมชอบตัวไหนผมก็บอกว่าชอบตัวนี้แล้วก็ถามผมอีกเนี่ยผมก็บอกว่าผมชอบตัวเนี้ยล้อเนี่ยแต่แซงโคตัวเนี้ยผมหมั่นเขี้ยวเขากัดทีนึงงำผมเห็นอะไรแวบๆนั่นน่ะฮัลโหลนั่นใครมองผมอยู่นั่นใครน่ะผมเห็นนะไม่ตอบผมเหรอฟาดหางใส่เลยนี่ไงไงล่ะสมน้ำหน้าเป็นยังไงบ้างล่ะ
ตอนแรกผมอยากเป็นดารา แต่ว่าไม่เอาดีกว่า ไปละ ผมอยากทำงานชิวๆ ไม่ต้องมีใครมาบังคับ ไปดีกว่า จริงๆ ผมอยากหาตังค์ให้เจ้านายแต่ผมเหนื่อย นอนดีกว่า ที่ผมก็คิดนะ อยากมีตังค์เยอะๆให้เจ้านาย ผมจะได้มีอาหารอร่อยๆกิน แต่ผมเหนื่อย แต่ผมว่านะ พี่ๆ ถ้าอยากดูผมบ่อยๆ เนี่ย ก็กดติดตามดูผมด้วยนะครับนะผมจะมาบอกว่าคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องนายฮันนะครับหลับดีกว่ายังต่อยหน่อยดีกว่า มันเขี้ยวอ่ะเอาละถึงเวลาผมต้องไปจริงๆแล้วนะ ไม่ใช่เหรอ ไปละ